ฟังนิทานกันแล้วนานมาแล้วเมื่อครั้งที่โลกยังมีเพียงท้องฟ้าและพื้นดินโลกแห้งแล้งกันดารและขาดสีสันเหล่าเทวดาและนางฟ้าจึงได้นัดชุมนุมกันเพื่อปรับเปลี่ยนโลกเบื้องล่างให้น่าอยู่ขึ้นเราจะสร้างต้นไม้และดอกไม้ให้กับโลกเบื้องล่างเพื่อให้เกิดความสวยงามขึ้นบนพื้นผิวโลกก่อนที่สมาชิกคนอื่นๆจะพากันมาปรบมือเห็นด้วยเมื่อทุกคนได้เห็นพ้องต้องกันหัวหน้าเทวดาจึงได้ลุกขึ้นร่ายคาถาโอมมลึกกึกกุ๋ยต้นไม้และดอกไม้แสนสวยจงเกิดขึ้นณบัดนี้สิ้นคาถาวิเศษต้นไม้และดอกไม้มากมายก็ค่อยๆงอกขึ้นมาจากพื้นดินทั้งต้นไม้ใบสีเขียวดอกไม้ได้ผลิดอกดอกทานตะวันนั้นได้ออกดอกสีเหลืองอารามต้นลาเวนเดอร์ดอกสีม่วงและต้นไม้ดอกไม้หลากสีสันอีกมากมายยินดีต้อนรับสู่โลกใบนี้ขอให้พวกเจ้าจงดูแลโลกให้สวยงามน่าอยู่นะฝากด้วยล่ะหัวหน้าเทวดาบอกกับเหล่าต้นไม้ดอกไม้รับค่ะเหล่าต้นไม้และดอกไม้ได้รับคำอย่างหนักแน่นพวกมันตั้งใจไว้ว่าจะต้องดูแลโลกใบนี้ให้สวยงามให้ได้แต่แล้วเมื่อเวลาผ่านไปปัญหาใหญ่ได้เกิดขึ้นเมื่อเหล่าต้นไม้และดอกไม้ได้เริ่มไม่พอใจที่เห็นต้นไม้ดอกอื่นๆนั้นแตกต่างไปจากตัวเองดูดอกทานตะวันสิบานใหญ่เถอะทะสีเหลืองอ่อยน่าเกลียดจริงๆอ่ะดอกลิลลี่สีขาวได้บ่นอย่างหงุดหงิดใจนี่เธอกล้าดียังไงบอกว่าฉันเหรอดอกทานตะวันได้ร้องขึ้นเธอน่ะมีสีขาวที่จืดชืดทำให้โลกนี้ไม่สวยงามแล้วก็ไม่น่าอยู่ต้องมีสีสันที่สดสวยอย่างฉันสิพวกฉันนั่นแหละคือดอกไม้ที่สวยงามที่สุดในโลกไม่จริงหรอกมันก็พอกันนั่นแหละต้นเฟิร์นได้ร้องขึ้นขึ้นชื่อว่าดอกไม้ก็น่าเบื่อแล้วก็น่ารำคาญทั้งนั้นน่ะทำไมท่านหัวหน้าเทวดาถึงไม่ทำให้โลกใบนี้มีแต่ใบไม้สีเขียวชะอุ่มกันนะโลกเนี่ยคงจะน่าอยู่มากกว่านี้หลายเท่าเลยแหละเสียงของต้นเฟิร์นและเหล่าดอกไม้ก็ได้เริ่มถกเถียงกันว่าใครดีกว่าใครและเมื่อตกลงกันไม่ได้เหล่าต้นไม้และดอกไม้ก็ได้เริ่มแย่งชิงพื้นที่เพื่อครอบครองโลกใบนี้เราจะทำให้โลกใบนี้มีแต่ดอกทานตะวันสีเหลืองสดใสโลกนี้จะได้สวยงามแล้วก็น่าอยู่จริงๆสักทีนึงอ่ะต้นทานตะวันได้เอ่ยขึ้นและได้ชักชวนให้เหล่าดอกทานตะวันอื่นๆนั้นปล่อยเมล็ดพันธุ์เพื่อขยายอาณาเขตของตัวเองต้นไม้ดอกอื่นๆได้เห็นดังนั้นก็ไม่ยอมแพ้ต่างแข่งขันขยายสายพันธุ์ของตัวเองออกไปให้มากที่สุดนี่นะวันเวลาได้ผ่านไปพื้นโลกนั้นก็ได้เต็มไปด้วยต้นไม้จนไม่เหลือพื้นที่ว่างให้ขยายพันธุ์ต่อไปได้อีกต้นไม้นานาพันธุ์นั้นต่างต้องอยู่กันอย่างเบียดเสียดและแย่งอาหารจากพื้นดินจนสารอาหารนั้นไม่เพียงพอต้นไม้ที่เคยสวยงามจึงได้เริ่มหิวแห้งและแกร่แกรนไปตามๆกันโลกที่เคยสวยงามจากต้นไม้และดอกไม้นานาพันธุ์ตอนนี้กลับรกและทึบเหลือเถอะมีแต่ต้นไม้และดอกไม้ที่เหี่ยวแห้งร่วงโรยทับถมกันนานวันเข้าเหล่าต้นไม้ก็ได้เริ่มต่อสู้กันไม่ไหวเพราะต่างฝ่ายก็ต่างเริ่มโรยราและหมดแรงพวกฉันไม่มีเรี่ยวแรงที่จะต่อสู้แล้วอีกไม่นานก็คงจะต้องเหี่ยวเฉาแล้วก็ต้องจากโลกใบนี้ไปแน่ๆต้นลาเวนเดอร์ได้กล่าวอย่างอ่อนแรงฉันคิดว่าคงจะไม่มีใครรอดจากสงครามในครั้งนี้หรอกอีกไม่นานพวกเราต้องเหี่ยวเฉากันหมดแน่ๆโลกนี้คงกลับคืนสู่ความแห้งแล้งดังเดิมดอกไม้อีกดอกได้กล่าวขึ้นฉันก็คิดอย่างนั้นพวกเราต่อสู้กันแทบตายก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยต้นเฟิร์นได้เอ่ยอย่างอ่อนล้าจริงด้วยต้นทานตะวันที่ไม่เหลือกลีบให้สวยงามได้เอ่ยขึ้นฉันขอโทษนะที่เริ่มก่อปัญหาหากย้อนเวลากลับไปได้ฉันจะไม่ทำอย่างนั้นอีกและแล้วต้นทานตะวันนั้นก็ได้เริ่มร้องไห้ ขอโทษทำให้เหล่าต้นไม้ต้นอื่นๆนั้นต่างพากันร้องไห้ตาม ไม่นานนักเสียงร้องไห้และสะอึกสะอื้นของเหล่าต้นไม้ดอกไม้ที่ใกล้จะหมดเรี่ยวแรงก็ได้สอดประสานกันขึ้นมาอย่างแผ่วเบาท่ามกลางความเย็นย่ำค่ำคืน
ความสิ้นหวังของเหล่าต้นไม้และดอกไม้ที่รอการโรยราได้จากโลกใบนี้ไปเมื่อยามเช้ามาถึงแสงตะวันอุ่นๆได้สาดส่องลงมาบนต้นไม้ดาดาพันธุ์ที่เหี่ยวเฉาหัวหน้าเทวดาได้ปรากฏกายขึ้นก่อนที่จะร่ายคาถาเบาๆโอ้มลึกกึกเกยต้นไม้และดอกไม้แสนสวยจงฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งสิ้นเสียงของหัวหน้าเทวดาพื้นดินที่เต็มไปด้วยต้นไม้ที่เหี่ยวแห้งก็ได้กลับมามีชีวิตชีวาต้นไม้ที่โรยราได้กลับคืนขึ้นมาใหม่อีกครั้งพื้นดินที่เต็มไปด้วยต้นไม้รกจนไม่เหลือพื้นที่ถูกจัดสรรปันส่วนอีกครั้งนี่พวกเราไม่เหี่ยวแห้งกันแล้วดีใจจังเลยต้นทานตะวันได้ร้องขึ้นอย่างประหลาดใจก่อนที่จะหันไปมองเพื่อนๆต้นไม้ต้นอื่นๆที่ดูตื่นเต้นดีใจไม่แพ้กันข้าเฝ้าดูพวกเจ้าอยู่นานและดีใจมากที่พวกเจ้าสำนึกได้ข้ากลับมาที่นี่เพื่อให้โอกาสพวกเจ้าอีกครั้งหวังว่าคราวนี้พวกเจ้าจะดูแลโลกให้มีความสวยงามน่าอยู่ได้จริงๆสักทีนะหัวหน้าเทวดาได้เอ่ยขึ้นอย่างพอใจเหล่าต้นไม้และดอกไม้ได้ยินดังนั้นก็เลยรีบรับคำอย่างหนักแน่นทั้งหมดตั้งใจว่าจะทำหน้าที่ของมันให้ดีที่สุดพวกมันจะทำให้โลกนี้สวยงามและน่าอยู่ด้วยการแบ่งปันพื้นที่อยู่ร่วมกันและนับตั้งแต่นั้นจนถึงทุกวันนี้โลกใบนี้จึงได้เต็มไปด้วยดอกไม้และต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์ผลิดอกออกผลอยู่ร่วมกันสร้างความสุขใจให้กับสิ่งมีชีวิตมากมายและต้นไม้ดอกไม้ก็ไม่เคยทำสงครามกันอีกเลย